ดีค่ะแล้วมาตอนที่ดอกกุหลาบระยะ EP ที่9เลยนะคะต่อจากคลิปที่แล้วเราได้ค้างงานไว้ที่แถวที่40ใช่ไหมคะต่อไปแถวที่41มันก็จะตรงกับแถวนี้เลยค่ะเพื่อนๆแถวที่เราเชื่อมรักแร้จำได้ไหมคะออกจากริมตรงนี้จะเป็นโซ่4แล้วก็ F 3หลักโซ่2 F 3หลักพอมาถึงตัวขั้นตรงนี้เราก็จะเพิ่มมาเป็น F 8หลักนะคะแถวที่41เราขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงไปอีก3หลักรวมโซ่เป็น F 4หลักเราก็จะขึ้นครึ่งเดียวเหมือนเดิมนะคะตรงตัวขั้นตรงนี้เดี๋ยวเราวนมาปิดอีก4ตัวที่หลังเราก็เลื่อนมาร์กของเราขึ้นมาในคลิปนี้เราเริ่มจากแถวที่41นะคะโซ่4แล้วก็ข้ามไอ้ตรงจุดนี้นะคะให้มาปักหลักที่1หลักที่2ลงด้วยกันหลักที่3ลงถัดมาขั้นงานด้วยโซ่2มาฝั่งนี้นะคะเราก็ย้อนกลับไปก็คือ1หลักหลักที่2ที่3อยู่ด้วยกันเหมือนกันกับแถวนี้นะคะแล้วก็โซ่2ปัก F ลงแกนกลางก็คือ F ตรงกลางนั่นเองค่ะเราเรียกแกนกลางนะโซ่2มาฝั่งนี้นะคะก็เริ่มถัก F 2หลักลงด้วยกันแล้วก็ F 1หลักเป็น F 3หลักหลักที่1ที่2ลงด้วยกันหลักที่3ลงหลักถัดไปคั้นด้วยโซ่2พอมาฝั่งนี้ก็ย้อน F 1หลักแล้วก็หลักที่2ที่3อยู่ด้วยกัน F 1หลักหลักที่2ที่3ลงไปด้วยกันแบบนี้นะคะโซ่4มาถึงตัวขั้นค่ะเราถัก F ลงไป3หลัก1 2 3แถวที่แล้วเป็น7นะคะแถวนี้เราจะเพิ่มเป็น8หลักที่4ที่5ลงซ้ำค่ะหลักที่4กับที่5อยู่ด้วยกันแล้วก็หลักที่6ที่7ที่8เรียงค่ะแถวนี้มันจะเพิ่มเป็น F 8หลักนะคะโดยหลักที่4ที่5จะลงซ้ำเราจะถักให้ดูอีก1ครั้งนะคะสำหรับตรงดอกบัว1 2 3 4โซ่4ข้ามไอ้ตรงจุดนี้นะคะให้มาปักลง F ตัวแรก2ครั้ง1 2ครั้งที่3ลงถัดไปขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ F 1หลักหลักที่2ที่3ลงไปด้วยกันก่อนจะไปแกนกลางขั้นด้วยโซ่2 F ลงบน F ตรงแกนกลางมาฝั่งนี้ก็ถักเหมือนกันโซ่2 F 2ครั้งลงไปในหลักแรกแล้วก็อีก1ครั้งลงหลักถัดไปเป็น F 3หลักขั้นงานด้วยโซ่2มาฝั่งนี้ F 1หลักหลักที่2ที่3ลงด้วยกันขั้นงานด้วยโซ่4ข้ามไอ้ตรงนี้นะคะแล้วก็มาถักลงในนี้8หลักค่ะโดยหลักที่4ที่5ลงด้วยกันนะคะหลักที่3หลักที่4ที่5ลงด้วยกันหลักที่6 7 8เรียงให้ถักแบบนี้นะคะยาวไปจนสุดแถวที่41ค่ะถักมาจนสุดแถวเราก็มาจบอีก F 4หลักที่เหลือนะคะหลักที่4จบงานก็ปักลงไปในโซ่3ดึงผ่านจบแถวที่41ต่อไปแถวที่42นะคะขึ้นงานเหมือนเดิมด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงไปอีก3หลักรวมโซ่เป็น F 4หลักในแถวนี้นะคะมันก็จะเป็นโซ่4แล้วก็ F 3หลักเรียงเลยขั้นงานด้วยโซ่2นะคะตรงนี้ทีนี้ไอ้ตรงตัวขั้นก็จะเป็น F 4หลักขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ F 4หลักเริ่มแยกเป็นซ้ายขวาแล้วนะคะตรงตัวขั้นตรงนี้
โซ่สี่1 2 3 4 F 3 หลักเรียงค่ะ F ลงบน F ทุกหลักเลยนะคะ แถวนี้ถักง่ายๆจำง่ายๆ F 3 หลักโซ่2แล้วก็ F 3 หลักฝั่งนี้คันด้วยโซ่2แล้วก็ลงไอแกนกลางมาฝั่งนี้โซ่2แล้วก็ F ลงบน F ทุกหลัก1 2 3แล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่2 F 3 หลักลงฝั่งนี้โซ่4แล้วก็ไปตัวขั้น F 4 หลัก1 2 3 4ได้ครบ4หลักโซ่1แล้วก็ F อีก4หลักทำทางแยกนะคะไอ้ตรงโซ่1เนี่ยนี่ค่ะตรงตัวขั้นจะมีโซ่1นะคะแล้วก็ถักดอกบัวสลับกันกับตรงตัวขั้นวนรอบตัวจนจบแถวเราถักมาจนสุดแถวก็มาปิด F อีก4ตัวที่เหลือแล้วก็อย่าลืมมีโซ่1ขั้นก่อนนะคะแล้วค่อยเอาไปซีดึงผ่านกับโซ่3ตรงจุดเริ่มงานตรงจุดตัวขั้นก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะต่อไปแถวที่43ก็มาดูมันก็จะตรงกับแถวนี้นะคะจะเป็น F ฝั่งนี้2หลักโซ่1แล้วก็ F 3หลักฝั่งนี้เริ่มด้วย F 3หลักแล้วก็ F 2หลักทีนี้ก็จะเป็นตัวแยกขั้นด้วยโซ่5นะคะเราจะขึ้นงานครึ่งเดียวเหมือนเดิมด้วยโซ่3แทน F หลักแรกเราก็ F ลงไปอีก3หลักรวมโซ่เป็น F 4หลักโซ่4เว้นหลักแรกค่ะปัก F ลงหลักที่2กับหลักที่3โซ่1แล้วก็ F 3หลักเรียง1 2 3จะได้ลักษณะนี้นะคะในกลีบชั้นที่2ชั้นแรกมันจะเป็น F 2หลักซ้ายขวาโซ่1ใช่ไหมมันจะแตกต่างกันที่ว่าชั้นที่2มี F 2หลักแล้วก็ F 3หลักนะคะโซ่2แล้วก็ F ลงบน F ทำแกนกลางลงมาฝั่งนี้เราก็ย้อนเลยค่ะ F 3หลักแล้วก็ F 2หลัก1 2โซ่2ก่อน F 3หลักเรียง1 2 3ขั้นงานด้วยโซ่1มาฝั่งนี้ก็ F 2หลักแรกหลักที่1หลักที่2ก็จะเว้น1หลักริมซ้ายขวาฝั่งนี้นะคะโซ่4ทีนี้ไอ้ตรงตัวขั้นเราก็ถัก F ลงไป4หลักเรียง1 2 3 4แถวนี้เราจะขั้นงานด้วยโซ่5แล้วก็ให้ F ลงฝั่งนี้อีก4หลักเรียงเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นฐานสับปะรดนั่นเองตรงช่วงแยกจะได้ลักษณะนี้นะคะสับปะรดก็จะผุดขึ้นตรงนี้อย่างที่บอกเหมือนที่เราถักมาเลยค่ะเราจะถักให้ดูอีก1ครั้งโซ่4เว้นหลักแรกปัก F ลง2หลักถัดไปขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็ F 3หลักถัดไปเรียงเลยนะคะโซ่2 F ลงบน F แกนกลางโซ่2แล้วก็ย้อนลงมาฝั่งนี้ F 3หลักเรียง1 2 3ขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็ F 2หลักถัดไปนี่นะคะก็จะเว้นหลักนี้ฝั่งนี้ก็จะเว้นหลักนี้อยู่ตรงริมค่ะโซ่4 1 2 3 4ตรงตัวแยก F 4หลัก1 2 3 4ขั้นงานด้วยโซ่5 F ลงฝั่งนี้อีก4หลักเรียง1 2 3 4ท
ถักสลับกันวนรอบจนจบแถวที่43ค่ะถักยาวมาจนสุดแถวแล้วก็มาปิด F อีก4หลักที่เหลือจบงานด้วยโซ่5 สีดึงผ่านในโซ่3จบแถวที่43ต่อไปแถวที่44เราก็จะเริ่มเลื่อนหลักนะคะแล้วก็ถักลงในโซ่แล้วตรงนี้ก็จะเหลือ F 3หลักโซ่3ตรงแกนกลางก็จะเริ่มถักขยายฐานเกสรหรือตรงหัวดอกบัวตรงนี้นะคะด้วย F 3หลักลงที่เดิมตัวขั้นตรงฐานสับปะรดก็จะถักโซ่ 4x ถัก2ห่วงแถวที่44เลื่อนเข็มเข้าไปในหลักที่2ดึงผ่านเราจะเริ่มงานตรงนี้ค่ะโซ่3แทน F หลักที่1 F ลงไปหลักที่2 F หลักที่3พอหลักที่4ให้ลงไปในโซ่งานเราจะเลื่อนถักลงไปในโซ่แล้วนะคะเพื่อปิดดอกบัวดอกนี้ทีนี้ตรงนี้มันก็จะผุดสับปะรดขึ้นมาค่ะตรงนี้ก็ขั้นด้วยโซ่4ปกติเลยเว้น1หลักปัก F ลงหลักที่2แล้วก็ลงในโซ่1หลักแล้วก็ลงหลักแรกของแถวที่แล้ว1หลักเป็น F 3หลักนะคะตรงนี้จะไปแกนกลางถักด้วยโซ่3แล้วในแกนกลางเราก็เริ่มถัก F 3หลักลงไปจะถักตรงหัวดอกบัวหรือตรงยอดดอกบัวนั่นเองนะคะจุดนี้นั่นเองค่ะให้ดูงานที่เราถักมาประกอบนะคะลงฝั่งนี้โซ่3มาฝั่งนี้นะคะเราจะเว้น2หลักปักลงหลักที่3แล้วก็ลงในโซ่หลักสุดท้ายก็ลงหลักแรกของแถวที่แล้วเป็น F 3หลักอยู่บนนี้นะคะตามด้วยโซ่4 1 2 3 4ทีนี้ตัวขั้นค่ะเราจะปิดด้านนี้เข้ามานะคะ F ตัวแรกลงในโซ่แล้วก็ F ตัวที่2ลงหลักแรกของแถวที่แล้วตัวที่3ตัวที่4เรียงไปเลยค่ะมันจะเหลือ F 1หลักอยู่ฝั่งนี้จะได้ลักษณะนี้นะคะตรงดอกบัวเริ่มหุบเข้ามาแล้วตรงตัวขั้นหรือตรงฐานสับปะรดเราจะเริ่มถักด้วยโซ่4 x ลงไปในโซ่5 1 2 3 4โซ่4เสร็จแล้วก็เว้น1หลักจะเริ่มปิดดอกบัวดอกนี้นะคะเว้น1หลักปักลงหลักที่2แล้วก็หลักที่3แล้วก็หลักที่4หลักสุดท้ายเราลงในนี้เลยนะคะลงในโซ่ฝั่งนี้โซ่4พันเข็มเว้น1หลักปัก F ลงไปหลักที่2แล้วก็ลงในโซ่แล้วก็ลงหลักแรกของฝั่งนี้เลยจะมาแกนกลางโซ่3ปัก F 3หลักลงในแกนกลางเพื่อถักยอดดอกบัวมาฝั่งนี้ก็ก๊อปปี้ได้เลยค่ะ1 2 3เว้น2หลักปักลงหลักสุดท้ายลงในโซ่แล้วก็ลงหลักแรกของฝั่งนี้โซ่4แล้วก็ถักลงในโซ่เพื่อปิดฝั่งนี้เข้ามา1แล้วก็อีก3หลักถัดไปเป็น4หลักโซ่4 x ลงในโซ่5โซ่4เว้น1หลักปักลงหลักที่2 3 4แล้วหลักสุดท้ายลงในโซ่เพื่อปิดดอกบัวดอกถัดไปนั่นเองเราจะถักแบบนี้สลับกันนะคะถักไปจนจบแถวถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่4ดึงผ่านกับโซ่3จบแถวที่44แถวต่อไปแถวที่45เราก็มาดูมันจะตรงกับแถวนี้นะคะเหลือ F 1หลักบนนี้ตรงยอดดอกบัวก็จะเป็น F 5หลักโดยหลักแรกกับหลักที่3เนี่ยจะลงซ้ำ2ครั้งมาฝั่งนี้ตรงตัวขั้นหรือฐานสับปะรดก็จะเป็นโซ่4แล้วก็โซ่5ตรงกลางแล้วก็โซ่4นะคะก่อนอื่นแถวที่45เลื่อนเข็มไปในหลักที่2ขึ้นงานในหลักที่2นะคะต่อไปนี้โซ่3แทน F หลักที่1 F หลักที่2 F หลักที่3แล้วก็หลักที่4ลงในโซ่4
F ค่ะลงในหลักกลางหรือหลักที่2ตรงกีบตรงนี้เราก็จะเหลือ1หลักบนนี้นะคะโซ่3ตรงยอดดอกบัว F หลักแรก2หลักหลักที่2ลง1ครั้งหลักที่3ลงซ้ำ2ครั้งทั้งหมดจะเป็น5หลักนะคะในยอดดอกบัวซึ่งวิธีถักเราเคยสาธิตไปแล้วแต่เราจะสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะคะโซ่3ลงฝั่งนี้ค่ะ F ลงในหลักที่2โซ่4แล้วก็ให้ปิดด้านนี้เข้ามาก็คือ F เข้าไปในโซ่แล้วก็3หลักเรียงไปเลยจำไม่ได้ก็ดูงานที่เราถักมาแล้วนะคะ1 2 3 4โซ่ 4x ตรงกลางเป็นโซ่5 x แล้วก็โซ่4ค่ะ1 2 3 4โซ่4ตรงริมตรงนี้แล้วก็พันเข็มเว้น1หลักปักลงในหลักที่2แล้วก็ถักจนครบทั้ง4หลักนะคะพอหลักที่4มันก็จะเข้าไปในโซ่เพื่อปิดดอกบัวฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถักให้ดูตรงนี้อีก1ครั้งโซ่4 F ลงในหลักที่2โซ่3ในยอดดอกบัวหลักแรกลง2ครั้ง1 2หลักที่2ลง1ครั้งหลักที่3ลง2ครั้งจะได้ F 5หลักโซ่3ถักแบบนี้ค่ะ F ลงในหลักที่2โซ่4ปิดดอกบัวเข้ามาฝั่งนี้ลงไปในโซ่ก่อน1หลักแล้วก็ถักอีก3หลักเรียงฐานสับปะรดนะคะโซ่4 1 2 3 4 x ตรงกลางถักโซ่5 x แล้วก็โซ่4ริมนี้เป็นโซ่4นะคะพอโซ่4เสร็จแล้วมาฝั่งนี้ก็ปิดเข้ามาดอกบัวฝั่งนี้ค่ะเว้น1หลักปักลงหลักถัดไป1หลักที่2หลักที่3พอหลักที่4ลงไปในนี้ค่ะให้ถักแบบนี้สลับกันวนรอบจนจบแถวถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่4ดึงผ่านในโซ่3จบแถวที่45ต่อไปแถวที่46ก็จะตรงกับแถวนี้นะคะก็คือ F 7หลักโดยหลักแรกกับหลักสุดท้ายจะลงซ้ำ2ครั้งขั้นงานด้วยโซ่4ตรงฐานสับปะรดก็จะเป็นโซ่5แล้วก็ V ลงในโซ่3ค่ะแถวที่46เลื่อนเข็มเข้าไปในหลักที่2ดึงผ่านเหมือนเดิมขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F หลักที่2ลงไปหลักที่3เรียงไปเลยนะคะหลักที่4เข้าไปในโซ่เพื่อปิดดอกบัวโซ่4แถวที่แล้วเป็น5แถวนี้จะเป็น7นะคะโดยหลักแรกเราจะลงซ้ำ2ครั้งหลักที่1ที่2อยู่ด้วยกันแล้วก็ถัก F 3หลักเรียงค่ะอันนี้หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6ที่7ลงซ้ำกันนะคะในหลักสุดท้ายแถวนี้จะได้ F 7หลักซึ่งจะตรงกับแถวนี้เราเคยสอนมาแล้วนะคะแต่เราจะสอนให้เสร็จจนเพื่อนๆสามารถขึ้นลายต่อไปได้เองนะคะฝั่งนี้ก็โซ่4แล้วก็ให้ปัก F ลงในโซ่เพื่อปิดดอกบัวฝั่งนี้ค่ะแล้วก็ F อีก3หลักถัดไปโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ให้ถัก F นะคะหรือ V ลงในโซ่3เราจะถักแค่ในห่วงกลางหรือตรงห่วงโซ่5นะคะกึ่งกลางโซ่5ก็คือโซ่3 F ลงไปขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ F ลงที่เดิมนี่คือ V ค่ะมาฝั่งนี้ก็โซ่5แล้วก็ปิดดอกบัวลายถัดไปนะคะ1 2 3 4 5พันเข็มเว้น F หลักที่1ปักลงหลักที่2แล้วก็ถักเรียงกันจนครบทั้ง4หลักหลักที่4ก็จะลงไปในโซ่อีก1ครั้งค่ะ1 2 3 4แล้วก็ปัก F ลงหลักแรก2ครั้ง
แล้วก็อีก3หลักเรียงอันนี้คือหลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6ที่7ลงซ้ำกัน2ครั้งแล้วก็โซ่4ปิดฝั่งนี้เข้ามาเข้าไปในโซ่แล้วก็ถักอีก3หลักเรียงถึงสับปะรดถักโซ่5พันเข็มปักลงในโซ่3 1 2 3ตรงห่วงกลางนะคะขั้นงานในโซ่1แล้วก็ลงที่เดิมโซ่5แล้วก็เลื่อนเข็มมาปักลงในหลักที่2 3 4ค่ะเราจะถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวที่46ถักมาจนสุดแถวจบงานในโซ่5ดึงผ่านในโซ่3จบแถวที่46ต่อไปแถวที่47ก็จะตรงกับแถวนี้ก็คือเหลือ5หลักอยู่บนยอดดอกบัวแล้วก็ตรงฐานสับปะรดก็เป็นโซ่5หมดเลยนะคะก่อนอื่นเลื่อนเข็มเข้าไปในหลักที่2ดึงผ่านขึ้นแถวที่47ได้โซ่3เหมือนเดิมลงไปอีก3หลักรวมโซ่เป็น4หลักโดยหลักที่4ลงไปในโซ่นะคะออกจากตรงนี้โซ่4พันเข็มเว้น1หลักแล้วก็ลงไป5หลักถัดไปนะคะ1 2 3 4 5แถวนี้ก็จะเหลือ5หลักอยู่บนยอดดอกบัวเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายแล้วก็โซ่4ปิดฝั่งนี้เข้ามาเข้าไปในโซ่แล้วก็3หลักเรียงตรงฐานสับปะรดโซ่5หมดเลยค่ะโซ่5เสร็จแล้วพันเข็มลงไปในVปลดโซ่5ก็ลงที่เดิมโซ่5มาฝั่งนี้ก็จะปิดดอกบัวฝั่งนี้นะคะเว้น1หลักปักลงในหลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักสุดท้ายลงในโซ่แล้วก็โซ่4ถักยอดดอกบัวเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายเราก็จะได้5หลัก1 2 3 4แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะถักฝั่งนี้เข้ามา1หลักแล้วก็3หลักถัดไปแล้วก็ถักฐานสับปะรดด้วยโซ่5หมดเลยนะคะโซ่5โซ่5โซ่5หมดเลยถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวที่47เราถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่5ดึงผ่านในโซ่3เหมือนเดิมค่ะจบแถวที่47ต่อไปแถวที่48ก็จะเหลือ3หลักอยู่บนยอดดอกบัวแล้วก็เริ่มถักฐานสับปะรดนะคะด้วย9หลักตรงนี้ก็เป็นโซ่4ค่ะก่อนอื่นเลื่อนเข็มไปในหลักที่2ดึงผ่านขึ้นแถวที่48โซ่3แทนหลักที่1แล้วก็ลงอีก3หลักรวมโซ่เป็น4หลักเช่นเคยออกจากนี้ก็เป็นโซ่4แล้วก็นะคะเว้นหลักแรกแล้วก็หลักสุดท้ายปักลง3หลักตรงกลางค่ะ1 2 3บนยอดดอกบัวก็จะได้3หลักแบบนี้โซ่4แล้วก็ปิดด้านนี้เข้ามาค่ะลงไปในโซ่แล้วก็อีก3หลักเรียงโซ่4แล้วก็ถักฐานสับปะรด9หลักลงไปตรงกลางตรงนี้นะคะ1 2 3 4
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโซ่สี่แล้วก็ปิดดอกบัวลายถัดไปนะคะ เว้น1หลักปักลงในหลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็ลงไปในโซ่1หลักอีก1ครั้งค่ะโซ่4ในดอกบัวตรงนี้นะคะโซ่4หมดเลยเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายปักลง3หลักตรงกลางโซ่4แล้วก็ปิดด้านนี้เข้ามาลงในโซ่แล้วก็อีก3หลักถัดไปถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวที่48ค่ะเราถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่4ดึงผ่านในโซ่3จบแถวที่48ต่อไปแถวที่49เราก็มาดูลายค่ะมันก็จะตรงกับแถวนี้บนยอดดอกบัวก็จะมี 1หลักขั้นด้วยโซ่4แล้วก็ตรงลูกสับปะรดก็จะเป็น ขั้นด้วยโซ่1นะคะเลื่อนเข็มเข้าไปในหลักที่2ดึงผ่านแถวที่49ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน หลักที่1แล้วก็ ลง3หลักถัดไปหลักสุดท้ายลงในโซ่4พันเข็ม ลงในหลักที่2บนยอดดอกบัวก็จะเหลือ 1หลักเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายนะคะ1 2 3 4โซ่4แล้วก็ปิดดอกบัวฝั่งนี้เข้ามา เข้าไปในโซ่1หลักเหมือนเดิมค่ะมาถึงจุดนี้คงเป็นแล้วเนาะโซ่4แล้วก็ในสับปะรดตรงนี้เราจะถัก ลงบน ทุกหลักขั้นด้วยโซ่1นะคะลายมันก็จะมีแค่นี้ค่ะแค่สลับจากดอกบัวเป็นสับปะรดแค่นั้นเองปิดดอกบัวสับปะรดก็เริ่มขึ้นปิดสับปะรดดอกบัวก็เริ่มขึ้นมันจะสลับกัน2ลายนี่นะคะถ้าจำไม่ได้ก็ดูลายเก่าๆที่เราถักนี่ค่ะ1 2 3 4แล้วก็ปิดลายนี้เข้ามาเว้น1หลักปัก ลงหลักที่2แล้วก็ถักอีก3หลักถัดไปจนครบทั้ง4หลักนั่นเองนี่นะคะเราจะไม่สาธิตแล้วเนาะมาถึงขั้นนี้คงเป็นแล้วและให้เพื่อนๆถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวที่49ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูลายถัดไปมันก็จะเริ่มปิดสับปะรดลักษณะนี้ค่ะถ้าจำไม่ได้ก็ดูงานเก่าๆนะคะหรือดูคลิปที่แล้วก็จะเหมือนกันค่ะหลังจากนี้มันก็จะสลับกันอย่างที่บอกดอกบัวปิดแล้วก็เริ่มถักสับปะรดนะคะมันก็จะสลับกันพอปิดสับปะรดดอกบัวก็เริ่มผุดขึ้นความยาวนี่ให้เพื่อนๆถักตามความต้องการเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งตอนเราได้ความยาวตามต้องการแล้วค่ะและนี่ก็คือความยาวเสื้อที่เราต้องการนะคะเราถักเป็นเสื้อสั้นเลยสะโพกขึ้นมานิดนึงเราว่าถักเป็นเสื้อใส่ได้หลากหลายทั้งกางเกงกระโปรงหรือผ้าถุงก็ได้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการถักยาวเป็นเดรสก็ถักยาวไปเรื่อยๆตามความต้องการคุมน่องคุมเข่าก็ว่าไปนะคะเดี๋ยวเรามาวัดตรงรอบอกให้เพื่อนๆดูตัวนี้ยังไม่ได้รีดนะอันนี้เกือบ19นะคะ19 2 3 8ถ้ารีดแล้วหรือใส่แล้วยืดถึง40เลยนะเสื้อตัวนี้เนี่ยมันเป็นฟรีไซส์ค่ะเสื้อถักเนี่ยถ้ายืดออกไปก็20เลยเห็นไหมถ้าวางธรรมดาก็19นะคะ18ครึ่ง18.75นะคะใส่ได้หลังจากที่เราถักความยาวตามความต้องการเสร็จแล้วถ้าเราไม่เก็บริมมันก็จะดูเหมือนเสื้อถักไม่เสร็จหรือพร้อมจะไปต่อนะคะทีนี้สาวน้ำมนต์จะมาแต่งริมให้เขาสัก1แถวนะคะเราได้จบงานไว้ตรงแถวที่ว่าปิดหัวสับปะรดหลักที่4หลักที่5รวบพร้อมกันใช่ไหมคะในริมเราก็จะถักโซ่1ค่ะแล้วก็ให้ ลงที่เดิมครั้งที่1 ในหลักถัดไปนะคะ
ครั้งที่2 x ครั้งที่3 x ครั้งที่3นี่เราจะถักโซ่3แล้วก็ถัก x ลงที่เดิมเพื่อทำตุ่มให้เขาในหลักที่3นั่นเองค่ะทีนี้ก็ถักหลักที่1ใหม่ x หลักที่2 x หลักที่3ถักตามโซ่ไปเลยนะคะโซ่3ทำตุ่มในหลักที่3หลักที่1หลักที่2หลักที่3นี่ค่ะเราก็เดินตามงานของเราไปนะในหลักที่3ก็ทำโซ่3แล้วก็ถักตุ่มให้เขาแบบนี้ค่ะหลักที่1หลักที่2หลักที่3 1 2 3ทำตุ่มในหลักที่1ตรงนี้มีโซ่2เราก็ถัก x ลงไปอีก1ตัวในนี้หลักที่3ก็บนนี้เลย1 2 3โซ่3ทำตุ่มอันนี้หลักที่1หลักที่2หลักที่3 1 2 3ทำตุ่มเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชายเสื้อของเราเสร็จแล้วก็มาตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็นำไปรีดด้วยไฟอ่อนๆเพื่อล็อกลายก่อนที่จะนำไปซักและแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มแค่นี้งานของเราก็จะอยู่ทรงตลอดไปแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบริมลักษณะนี้อยากจะถักริมสวยๆหรือริมที่เพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปถักได้ตามใจชอบเลยนะคะเราจะมารีวิวตอนที่เราได้ริมชายเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและนี่ก็คือเสื้อที่เราถักเสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราลองนำไปรีดแล้วลองขึ้นหุ่นดูเรียบร้อยสวยงามค่ะตรงระบายชายของเราก็จะเป็นตุ่มเล็กๆรอบชายนะคะมีแค่แถวเดียวค่ะตัวเสื้อก็จะเป็นลายสับปะรดสลับกับลายดอกบัวสำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆในคราวต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ